ผมลินลู่เซียวขอสัญญากับหนานชู ไม่ว่าจะยังไงผมจะไม่หักหลังไม่ทิ้งขว้างไม่ละทิ้งคุณ ผมจะจำไว้ว่ามีคนคนหนึ่งกำลังรอให้ผมกลับมารอให้ผมกลับบ้านหนานชู ตั้งแต่วันนี้ชีวิตผมเป็นของประเทศแต่หัวใจของผมเป็นของคุณเรามาคบกันเถอะเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอพวกเขาเป็นอะไรไปนะหนานชู วันนี้นักออกแบบท่าเต้นที่เธอเชิญมาแล้วล่ะยอดมากเลยใช่ไหมเขาน่ะยอดมาก แต่เราดีไม่พอทำไมหมดความมั่นใจแล้วล่ะพวกเราเต้นกันดีออกหนานชู นักออกแบบท่าเต้นบอกว่าเราเต้นไม่แย่แต่ไม่มีเอกลักษณ์เราหาแนวทางของตัวเองไม่เจอเลยเขาบอกอีกว่าสภาพของเราตอนนี้ถ้าไปแข่งต้องไม่ได้ตำแหน่งแน่เขาแนะนำให้เราอย่าเพิ่งแข่งปีนี้เลยหนานชู ครั้งนี้พวกเราแข่งไม่ได้จริงๆนะเหรอหนานชูช่วยพวกเราปรับทีจริงด้วยว่าไงหนานชูเราจะทำยังไงดีล่ะที่จริงทุกคนพยายามกันหนักมากที่ผ่านมาเราเต้นได้ดีมาตลอดทำไมหมดความมั่นใจแล้วล่ะรีบตั้งสติเดี๋ยวนี้ดูหน่อยว่าจะปรับยังไงดีไหมมาตื่นตัวหน่อยเร็วเร่งมือหน่อยเร็วๆเข้าเร็วหญิงขึ้นได้อีกหน่อยบนพื้นมีเครื่องหมายไปยืนตำแหน่งนั้นใช่เอาใหม่นะ3 2 1เริ่มได้หยุดนักแสดงหญิงระวังตำแหน่งกับอารมณ์ด้วยนะเอามาอีกรอบคัดเบื่อจริงนักแสดงหญิงคุณเดินมาไม่ถึงตำแหน่งเลยสักครั้งดูว่านักแสดงชายอยู่ไหนซิขอโทษค่ะผู้กำกับขออีกรอบนะคะขอโทษค่ะขอโทษค่ะรอฉันนานแล้วใช่ไหมคะไม่เลยครับผมเพิ่งเลิกงานนั่งสิสั่งหรือยังคะยังครับดูเมนูก่อนคุณอยากกินอะไรเหรอผมกินตามคุณนั่นแหละได้หมดเลยฉันอยากกินขาหมูพิซซ่าแล้วก็สเต็กด้วยขาหมูสเต็กโอ้โหกินเลี่ยนขนาดนี้วันนี้ไม่ลดน้ำหนักเลยช่างมันเถอะพรุ่งนี้ค่อยว่ากันได้สิงั้นผมจะสั่งให้หมดเลยกินมื้อนี้เสร็จก็อิ่มไปทั้งอาทิตย์แล้วเรียบร้อยมองฉันแบบนี้ทำไมเนี่ยเพราะชอบคุณไงสภาพฉันดูไม่ค่อยดีใช่ไหมสภาพดีมากยังเป็นสาวสวยเหมือนเดิมเลยนะคุณก็ดูคลิปนั้นแล้วเหรอผมดูแล้วหน้าขายหน้าใช่ไหมผมว่าปกตินะไม่น่าขายหน้าหรอกฉันคิดว่าฉันแสดงละครไม่เป็นเลยไม่มีพรสวรรค์ด้านการแสดงด้วยพอฉันยืนอยู่หน้ากล้องก็ไม่รู้ว่าควรจะมองไปทางไหนมือก็ไม่รู้ว่าต้องวางตรงไหนครูฝึกลิ้นฉันรู้สึกว่าเรื่องที่ตัวเองทำตอนนี้เหมือนได้ความหมายเลยยอมแพ้เร็วแบบนี้เลยเหรอนี่เพิ่งครั้งแรกเพิ่งจะเริ่มเองเนอะการเริ่มต้นยากหมดดูตอนรายการพวกคุณมาสัมภาษณ์ผมที่สถานีสิจะวางมือตรงไหนก็ไม่รู้คนเราก็เหมือนกันต้องผ่านขั้นตอนนี้ทุกคนถูกไหมอย่าคิดมากเลยวันนี้มากินข้าวอย่างมีความสุขเถอะดีไหมอ๋อขอบคุณครับขอให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะ
ที่นี่นะถือว่าเป็นอนุบาลของผมกับน้องชายได้เลยนะครับ อนุบาลเหรอ ตอนเด็กพวกเราอยู่ที่นี่บ่อย มาเล่นทุกวัน ตอนนั้นผมกลัวจะถึงเย็นแล้วพอตกเย็น เด็กคนอื่นจะถูกแม่เรียกให้ไปกินข้าว เราสองคนเหมือนเด็กไม่มีพ่อแม่ ยังจะเล่นอยู่นี่ เมื่อก่อนแถวนี้ยังไม่ได้ปูพื้น ผมกับน้องชายเท้าเปล่าใส่รองเท้าแตะออกมาเล่นน้ำเล่นจนโคลนเต็มตัว กลับบ้านก็ถูกตีพอตีผมเสร็จ ผมจะต้องถูกตีแทนน้องด้วย ใจดีจริง ช่วยไม่ได้ก็เป็นพี่ชายด้วยนะสไลเดอร์อันนี้ คุณเดาอายุดูสิ ๆ เทียบกับฉันล่ะ แก่กว่าคุณ จริงเหรอ เมื่อก่อนเป็นอุปกรณ์สำคัญของผม ทุกวันพวกเราใช้เป็นสถานีดับเพลิง และผมก็เล่นเป็นนักดับเพลิงทำหน้าที่ก็ลื่นลงจากด้านบน มีวันหนึ่งหลินฉีพูดว่า เราเล่นเป็นผู้ตายเถอะ แม่ได้ยินเข้าตีผมอีกยก บอกว่าเป็นลาง ทำไมพูดถึงแต่แม่ไม่พูดถึงพ่อเลยล่ะ กับพ่อผม ตอนเด็กผมจำไม่ค่อยได้ เพราะทำงานดับเพลิง ไม่ค่อยได้เจอกัน นัดอะไรผมไว้ก็ปล่อยรอเกอร์ตลอด แถวนี้เนอะเมื่อก่อนมีแต่ครอบครัวของนักดับเพลิง จุดเด่นที่สุดก็คือเด็กๆจะสนิทกับแม่เพราะใน1 ปีเจอหน้าพ่อไม่กี่ครั้ง มีตรุษจีนปีหนึ่งแม่ให้ผมไปส่งเกี๊ยวให้พ่อ ผมกลัวเกี๊ยวจะเย็น เลยวิ่งไปตลอดทางไปถึงสถานีของพ่อ เพิ่งถึงหน้าประตูก็เห็นพ่อผมพาคนลงพื้นที่จำได้ว่าตอนนั้นเขามองผมแวบหนึ่งไม่พูดอะไร ผมตะโกนเรียก เหมือนพ่อไม่ได้ยิน แล้วผมก็วิ่งตามหลังพวกเขาไป วิ่งไปเรื่อยๆไปถึงชุมชนแห่งหนึ่ง ได้ยินเสียงร้องไห้แต่ไกล เข้าไปแล้วถึงได้เห็น ว่าเป็นเด็ก2 คนปีนขึ้นหลังคาแล้วลงไม่ได้ ตอนนั้นผมถึงได้เข้าใจ ไม่ใช่ว่าพ่อผมไม่อยากอยู่กับผม ที่เขาปล่อยให้ผมรอเกอร์เป็นเพราะอยู่กับคนที่ต้องการเขามากกว่า ตอนนั้นรู้สึกว่าพ่อเป็นฮีโร่ดังนั้นตั้งแต่นั้นมา ผมก็ตัดสินใจว่าพอโตขึ้น ต้องเป็นนักดับเพลิงให้ได้ โง่มากเลยใช่ไหม ไม่สักหน่อย ฉันว่าน่ารักออก แล้วทำไมคุณถึงชอบเต้นล่ะ ฉันน่ะ ตอนเด็กเป็นผู้อยู่อาศัยระยะยาวของศูนย์เยาวชน เด็กคนอื่นมีพ่อแม่ดูแล ฉันไม่มี เลยน้อยเนื้อต่ำใจ ตอนนั้นมีครูสอนเต้นมาใหม่ ฉันคิดว่าเพลงที่เธอเปิดมันเพราะมาก เต้นก็สวยด้วย แต่แม่ฉันไม่ให้ฉันเต้น ฉันเลยได้แต่ไปแอบดู มีครั้งหนึ่งคลาสเต้นจบแล้ว คุณครูลืมล็อกประตู ฉันเลยแอบเข้าไป เพราะไม่มีคน ฉันเลยเปิดเพลงเสียงดังมาก เต้นเหมือนคนบ้า ความจริงเต้นไม่เป็นเลย แต่พอเพลงดังขึ้น สมองฉันก็ขาวโพลน อยากเต้นแบบไหนก็เต้น เต้นจนขยับไม่ไหวแล้ว ฉันก็นอนพักอยู่บนพื้น ถึงจะเหนื่อยมาก แต่ก็มีความสุขมาก ตอนที่ฉันเต้นมองไม่เห็นรอบๆ สมาธิทั้งหมดอยู่กับการเต้น เหมือนกับโลกทั้งใบเหลือฉันเพียงแค่คนเดียว ฉันเต้นแบบไหนก็ถูกทั้งนั้น มีแต่ตอนที่ฉันเต้น ที่รู้สึกเป็นประกาย ตอนนี้คุณก็เปล่งประกาย ขอบคุณนะครูฝึกลิ้น คุณรู้ไหมวันนี้ตอนที่คุณบอกผมว่ารู้สึกว่าเรื่องที่ทำมันไร้ความหมาย ที่จริงผมกลัวมาก เพราะถ้าหากว่าคุณหมดความสนใจในเรื่องที่คุณชอบ ชีวิตในวันข้างหน้าจะทรมานมาก คนนอกบอกคุณแสดงไม่ดี คุณเสียใจ คุณเก็บมาคิด แล้วถ้าพวกเขาบอกว่าคุณเต้นไม่ดีล่ะ จะเป็นยังไง คุณคิดว่าพวกเขาไม่รู้เรื่องน่าหัวเราะ ถูกไหมเป็นเรื่องที่เริ่มจากศูนย์ทั้งนั้น ตอนแรกไม่ดีก็เป็นเรื่องปกติ
ค่อยๆพยายามและเติบโต ถ้าคุณทำได้ยอดเยี่ยมตั้งแต่ครั้งแรก งั้นพวกคนที่พยายามอยู่ในอาชีพนี้ ไม่กลายเป็นคนโง่หมดเลยเหรอ พยายามเถอะจะต้องดีขึ้นแน่ อย่าหมดหวังในเส้นทางที่ตัวเองเลือก ขอเพียงยังหวังกับมัน มันจะตอบแทนคุณ เสียงจากด้านนอกฟังได้ แต่สุดท้ายก็ต้องเดินด้วยตัวเอง ยืนหยัดต่อไป ถ้าหากคุณเดินคนเดียวแล้วกลัว ผมจะเดินเป็นเพื่อน ครูฝึกลิ้น ฉันรู้สึกว่าคุณเหมือนภูเขาไฟ ดูสูงจนปีนไม่ได้ แต่ความจริงในใจมีพระอาทิตย์ดวงน้อยอยู่ อยู่ข้างกายคุณโลกทั้งใบก็สว่างไสว ผมเคยผ่านความลำบากมามาก แต่คุณเป็นลูกกวาดที่โลกส่งมา หวานไหมคะ